เป็นที่วางของนะครับคงขาดการดูแลแล้วก็คงไม่ได้ใช้งานมานานแล้วครับก็อยู่กับดินกินกับทรายเลยครับเหล็กอยู่กับดินอยู่กับน้ำแบบนี้ก็คงจะต้องหมดน้ำมันหยอดจักรคงจะเยอะนะครับแล้วข้างในนี้ไม่รู้จะเป็นรุ่นแบบไหนครับเรายังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อน aadiy คือเลช็อตนะครับนี่เรามาทำนอกสถานที่นะครับวันนี้เรามาถึงหนองไผ่เพชรบูรณ์กันเลยทีเดียวก็เรามาเอาไอ้นี่ไปจัดการนะครับนี่ครับจักรนะครับจักรของยายตุ้มเดี๋ยวเราไปจัดการปรับสภาพคืนสภาพนะครับอันนี้ให้ดูสภาพก่อนที่เราจะเอาไปนะครับอยู่กับดินเลยนะครับจักรก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจากนี้ก็เป็นที่วางของนะครับคงขาดการดูแลแล้วก็คงไม่ได้ใช้งานมานานแล้วครับก็อยู่กับดินกินกับทรายเลยครับเหล็กอยู่กับดินอยู่กับน้ำแบบนี้ก็คงจะต้องหมดน้ำมันหยอดจักรคงจะเยอะนะครับแล้วข้างในนี้ไม่รู้จะเป็นรุ่นแบบไหนครับเรายังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องการทำความสะอาดก่อนแล้วก็ขยับขยายเตรียมที่จะขึ้นรถนะครับเราปิกอัพมาขนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันเดินทางกันมา170 กว่าโลครับหนองไผ่เพชรบูรณ์
แม่ยายนะครับก็เราบูรณะค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับรอบนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของตัวจักรเองซ่อมหาอะไรสายพานเปลี่ยนไม้พวกลิ้นชักสร้างไม้เกือบทุกสิ่งทุกอย่างครับก็คือคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับถ่ายทำกันหลายตอนแล้วก็จะพยายามตัดต่อให้เหลืออยู่ตอนเดียวนะครับก็ระยะเวลาอาจจะนานนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นเกร็ดความรู้น่าจะเยอะพอสมควรนะครับและยิ่งใครชอบงานไม้นะครับก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เอาจักรที่บ้านหรือจักรพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมาบูรณะก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็เป็นคลิปที่น่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงใครมาใหม่อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทางด้านขวาช่องหรือทางด้านใต้คลิปนะครับคอมเมนต์บ้างก็ได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกินกับทรายเลยครับอยู่กับดินอยู่กับน้ำแบบนี้ก็คงจะต้องหมดน้ำมันหยอดจักรคงจะเยอะครับแล้วข้างในนี้ไม่รู้จะเป็นรุ่น